Wow! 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 Oh no! Wow! Oh no! Wow!
มาถ่ายวิดีโอหน่อย ตอนนี้เขาก็ยืนอยู่หน้าเมื่อก่อนเนี่ย เจ้าพี่ลินเป็นปักอยู่นี่ นักท่องเที่ยวหลายจีนหลายอุโมงค์ Wow! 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 Oh no! Yeah! Wow!
ดีกว่า